สายแปลงสัญญาณเสียงที่สายฟังเพลงต้องมี Libra 3 in 1 สายแปลงสำหรับอุปกรณ์ที่มีพอร์ต AUX มีทั้งหัว Lightning และ Type C รองรับทั้ง iPhone และ Android ใช้เสียบอุปกรณ์ที่มีพอร์ต AUX แล้วเปิดเพลงฟังได้ทันทีไม่ต้องง้อบลูทูธสัญญาณเสถียรไม่ดีเลยไม่ต้องกลัวหลุดจะใช้กับคอมพิวเตอร์ลำโพงรถยนต์หรือต่อระบบเครื่องเสียงก็ยังได้สายเป็นเชือกถักหนาทนทานแถมยาว1 เมตรจะไกลแค่ไหนก็ไม่มีปัญหาและยังรับประกันให้อีก1 ปีเต็มด้วยซื้อติดร้านได้แล้ววันนี้ Libra 3 in 1อย่าให้เสียงดีๆต้องรอ